แต่เมื่อไฟหลวงดับเนี่ยไฟคาปาใหญ่เริ่มลดลงนะพอเริ่มลดลงเนี่ยไอ้เจ้าคอนเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะทำงานต่ออย่างต่อเนื่องแบบสมูทเลยนะครับโดยไม่มีการขัดจังหวะการทำงานเลยเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีการผสมไฟทั้งไฟหลวงผสมไฟทั้งไฟคอนเวอร์เตอร์เครื่องนี้คือสุดยอดนะครับก่อนที่ผมจะเอาแบตมาตรวจสอบระบบชาร์จนะครับเดี๋ยวผมขอทดสอบแบบนี้ก่อนนะครับก็คือระบบที่เรายังไม่ต้องใช้แบตนะครับเราต่อไฟบ้านเข้ามาแล้วเราลองเปิดไฟเข้ามานะครับเขาจะมีระบบแบบไหนเราจะต้องเรียนรู้ว่ากระบวนการทั้งก่อนและหลังนะครับมันเป็นยังไงนะครับไม่อย่างนั้นเราจะหาสาเหตุไม่ได้เลยเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเอามาซ่อมที่เราเนี่ยนะครับมันก็น่าจะชัวร์แล้วล่ะว่าเหมือนกับเครื่องอ่ะเขาไม่ชาร์จแบตก่อนที่เราจะเอาแบตมาใส่เดี๋ยวผมลองแบบนี้ก่อนนะครับวัดไฟแบตก่อนนะครับก็คือขั้วแบตนั่นแหละนะครับวัดบวกกับลบนะครับจากนั้นเราต่อไฟบ้านเข้ามานะครับทางนี้นะเนี่ยทางนี้นะไฟบ้านจะเข้าทางนี้นะครับพอดีเครื่องมันใหญ่ครับเครื่องมันใหญ่นะครับผมต่อไฟบ้านเข้ามานะครับไฟแบตจะมีไหมต่อไฟบ้านเข้ามาเหมือนมีระบบชาร์จแบตครับนี่แหละอาการของเขาเห็นไหมพัดลมหมุนแล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอุปกรณ์ช็อตด้วยนะครับท่านผู้ชมลองฟังดีๆนะมันจะได้ยินเสียงติดมีแรงดันขึ้นนะครับมีแรงดันขึ้นแบบนี้เดี๋ยวผมปิดไฟบ้านนะเพื่อความปลอดภัยนะครับมีแรงดันขึ้นนะครับท่านผู้ชมมีแรงดันขึ้นมาตอนแรกท่านผู้ชมจะเห็นว่าเดี๋ยวผมลองใช้มิเตอร์เข็มก็ได้นะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นกระจกนะครับเป็นกระจกนะจะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมได้ยินเสียงเหมือนมีวงจรช็อตติดครับมีความเป็นไปได้ว่าเครื่องนี้ต่อให้เราไม่มีแบตเตอรี่นะครับถ้าเราเสียบไฟบ้านเข้ามาเนี่ยเขาจะมีวงจรคอนเวอร์เตอร์ที่คอนเวอร์เตอร์ไฟเนี่ยเพื่อไปเลี้ยง MCU แล้ว MCU ก็สั่งชาร์จสั่งวงจรบัคคอนเวอร์เตอร์ที่ใดสักที่หนึ่งอาจจะเป็นชุดไหนก็ได้นะครับอาจจะมีวงจรชาร์จชุดใดชุดหนึ่งอาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับชุดที่มันน่าจะอยู่ใกล้แบตเตอรี่มากนะครับอาจจะเป็นชุดชาร์จนะครับชุดนี้ไม่น่าใช่ชุดนี้น่าจะเป็นวงจรคอนเวอร์เตอร์จากไฟแบตเป็นไฟ400นะครับท่านผู้ชมดูเข็มให้ดีนะผมจับที่50โวลต์ DC นะครับระวังย่าน R/1 ให้ดีนะมิเตอร์เข็มนะย่าน R/1 เนี่ยถือว่าเป็นการช็อตได้นะครับจับย่าน DC 50โวลต์นะใน50โวลต์คือตัวเลขตัวนี้นะครับ10 20 30 40 50นะเปิดไฟบ้านเข้ามาครับ3 2 1ระบบชาร์จมีไฟจากไฟบ้านพยายามจะมาชาร์จแบตแล้วแสดงว่าเครื่องนี้นะครับแสดงว่าเครื่องนี้มีปัญหาที่ระบบชาร์จครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะปิดก่อนอันตรายนะปิดก่อนมาแค่10โวลต์เองตอนแรกมา20แล้วก็ลดลงเครื่องนี้ต่อให้เราไม่ได้ต่อแบตเตอรี่เข้ามานะครับเมื่อเวลาเราเสียบไฟบ้านเข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นไฟมาที่ขั้วชาร์จแบตแน่ๆต่อให้เราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ก็ตามนะครับมันแตกต่างจาก UPS ทั่วๆไปยังไง UPS ทั่วๆไปเนี่ยอย่างเช่น Circon หรือ E-Tech หรือ Syndrome เนี่ยนะครับที่เราเคยตรวจซ่อมไปก่อนหน้านี้นะระบบการทำงานเขาเนี่ยเขาจะใช้ไฟจากแบตไปเลี้ยง MCU สเต็ปที่1นะคือใช้ไฟจากแบตไปเลี้ยง MCU แล้วก็ใช้ MCU นั่นแหละนะครับมาขับไฟจากแบตเนี่ยผลิตไฟเป็น invert ขึ้นไปเป็นไฟ AC ให้เราใช้งานแต่ว่าเครื่องนี้เราต่อไฟบ้านเข้ามาโดยไม่ต่อแบตนะก็จะมีไฟเลี้ยง MCU นะครับเขาก็จะมีชุดคอนเวอร์เตอร์ลงนะครับชุดที่สร้างไฟเป็น DC หมายความว่ามันก็จะเหมือนกับระบบ
คอนเวอร์เตอร์ทั่วๆไปนะครับเป็น flyback นะครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นที่ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะต้องต่อแบต36โวลต์เข้ามาดูก่อนนะครับว่าเช็คว่ามันจริงไหมไม่ใส่แบตเตอรี่แล้วมันชาร์จจริงไหมถ้าเราต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับแล้วเราก็วัดไฟที่แบตนะครับแล้วเก็บข้อมูลไว้นะครับอนุกรม3ก้อนจะได้36ใช่ไหมครับเราวัดดูเนี่ยมันได้กี่โวลต์เราก็จดเอาไว้แล้วก็เสียบไฟบ้านเข้ามาแล้วเรามองเห็นโวลต์น่ะมันขึ้นไหมถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามีปัญหาที่ระบบชาร์จแน่นอนยกตัวอย่างเช่นเครื่องนี้เวลาเราต่อไฟบ้านเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นแรงดันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น20แล้วก็หล่นลงมา10แล้วก็กระดิกขึ้นกระดิกลงมันบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างนะครับมันก็บ่งบอกว่าอาจจะมีปัญหาที่ระบบคอนเวอร์เตอร์ลงไปชาร์จแบตนั่นแหละแล้วมันจะใช้งานได้ไหมล่ะถ้าเราต่อไฟบ้านเข้ามาอย่างเดียวนะไม่มีแบตนะแล้วก็ดันเปิด UPS เครื่องนี้ขึ้นได้เนี่ยมันยิ่งตอกย้ำเราไปอีกว่าเครื่องนี้ไม่มีแบตก็เปิดได้แสดงว่าเวลาคนออกแบบซอฟต์แวร์มาเนี่ยออกแบบสแต็กการทำงานหรือสเต็ปการทำงานเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ไฟบ้านเนี่ยมาคอนเวิร์ตลงมาเป็นไฟเลี้ยงแผงวงจรพวกนี้ได้นะครับจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเสียบไฟบ้านเข้ามานะเปิดเข้ามาแล้วนะครับเปิดเข้ามาแล้วจะมีพัดลมหมุนตรงนั้นด้วยนะครับอย่าไปจับนะโวลต์กระดิกนะครับโวลต์กระดิกนะโวลต์แบบนี้คือไม่นิ่งนะครับโวลต์ไม่นิ่งแบบเนี้ยอาจจะเกิดจากการที่ระบบทำงานผิดพลาดหรือการโปรแกรมแรงดันของระบบ Flyback Converter เนี่ยมีปัญหานะครับโอเคนะเดี๋ยวผมลองเปิด UPS นะครับ3 2 1เปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้เราเห็นแรงดันแล้วมีการพยายามทำงานระบบมีการทำงานนะครับเห็นเข็มกระดิกท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับเห็นเข็มกระดิกนะครับซีบขึ้นไปแล้วก็หล่นลงขึ้นไปแล้วก็หล่นลงเห็นไหมครับขึ้นเหมือนพัดลมมันเกะกะเหมือนมีเสียงด้วยเสียงน่าจะเป็นเสียงพัดลมเครื่องนี้เวลาที่ทำงานเนี่ยถ้าฟังจากมุมของผมนะมุมที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเหมือนมีเสียงเหมือนไฟช็อตมันจะดังเหมือนไฟสปาร์คจิ๊ดส่วนอีกอันนึงมันจะเป็นเสียงพัดลมนะครับก็พอจะแยกออกได้จะมี2เสียงผมให้ดูพัดลมนะให้ดูเดี๋ยวผมเอียงกล้องไปทางนู้นก็ได้เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นพัดลมไหมครับเห็นนะพัดลมเหมือนพยายามจะกระดิกนะครับเห็นไหมมากระดิกผมว่าเป็นที่ระบบคอนเวอร์เตอร์ไฟบ้านนะครับเป็นไฟเลี้ยงบอร์ดพวกนี้หรือแล้วก็เลี้ยงระบบชาร์จด้วยนะครับมีปัญหาแค่นั้นคือโวลต์มันออกต่ำนะครับเราจะต้องตรวจสอบว่าเป็นแผงไหนล่ะคันนี้นะครับจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมแกะออกไปนะโอเคถอดไปแล้วนะครับอาจจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูนะครับก็ปิดไฟบ้านก่อนนะครับอันตรายนะครับวิธีการตรวจสอบคือเป้าหมายเลยเราจะต้องมองหาหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้ไม่น่าใช่แล้วส่วนหม้อแปลงตัวนี้ก็ไม่น่าใช่นะครับหม้อแปลงตัวนี้มันเป็นหม้อแปลงอาจจะเป็นหม้อแปลงดักกระแสเพราะว่ามันอยู่ใกล้เอาพุตไลน์นะครับตรงนี้คือเอาพุตไลน์ก็จะออกไปตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับตรงนี้น่าจะเป็นชุดชาร์จไหมเพราะวางอยู่ใกล้แบตเตอรี่นะครับอาจจะเป็นที่ตัวนี้ด้วยหรือเปล่าตัวนี้ก็มีtransformer ตัวนี้ก็อาจจะเป็นบัคคอนเวอร์เตอร์ชุดชาร์จได้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเราไม่ต่อแบตมาเนี่ยเมื่อเสียไฟบ้านมาเนี่ยมันพยายามจะคอนเวอร์เตอร์ไฟบ้านเนี่ยเป็นไฟ DC ระดับต่ำลงมันพยายามจะทำนะครับสังเกตจากอะไรนะครับสังเกตจากมิเตอร์แล้วก็พัดลมนะครับดูนะครับสังเกตพัดลมนะครับสังเกตพัดลมนะพัดลมจะหมุนแรงนะครับ3 2 1แล้วก็ดูมิเตอร์ด้วยนะ
ตอนนี้อยู่10โวลต์อยู่นะครับมันเป็นกระแสตกค้างนะ3 2 1พัดลมพยายามทำงานเข็มก็พยายามจะทำงานนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ประจุนิดนึงนะครับเอาใหม่นะครับเอาแบบไม่มีประจุเลยนะ3 2 1พยายามทำงานพยายามขึ้นไปแต่ไม่ไปพัดลมก็เหมือนจะหมุนอันนี้คือระบบที่ยังไม่มีแบตนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมต่อแบตเข้ามานะครับ36โวลต์เลยเขาจะไปแบบไหนนะครับนะครับตอนนี้ผมก็ได้อนุกรมแบตมาเรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะมันหลุดเฟรมนะครับแบตอนุกรม3ก้อนนะเป็น36นะครับวัดดูนะครับตอนนี้ก็38นะครับ38โวลต์นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองเปิดอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับเปิดได้ไหมโอเคเดี๋ยวปิดนะครับใช้แบตอนุกรม3ก้อนนะครับปรากฏว่าเปิดอินเวอร์เตอร์ได้แสดงว่าเครื่องนี้แรงดันแบตจะต้องเป๊ะนะครับเราใช้ power supply 32โวลต์มาซ่อมเนี่ยจะเปิดไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เครื่องนี้น่าจะมีปัญหาที่ระบบชาร์จไหมเดี๋ยวเราลองดูนะครับตอนนี้คือแรงดันแบตเนี่ย 37.9 นะครับก็ตีไป38นะครับคราวนี้เราต่อไฟบ้านเข้ามาครับระบบมีการชาร์จไหมชัดเลยครับชัดเลยชัดเลยยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบนี้เครื่องนี้จะต้องตรวจสอบระบบชาร์จโดยตรงเลยนะครับเราจะต้องหาว่าแผงไหนแผงคอนเวอร์เตอร์ตัวไหนที่ทำหน้าที่รับไฟบ้านเข้ามาแล้วมาคอนเวอร์เตอร์ลงเป็นไฟแบตเตอรี่นะครับเราจะต้องตรวจสอบนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเครื่องนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะมีเสียงดังจิ๊ดๆเหมือนไฟช็อตอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแถวๆนี้เราจะต้องหานะครับเดี๋ยวผมเปิดมาอีกทีนะเปิดไฟบ้านนะครับตัวนี้ได้ยินเสียงรีเลย์ตัดต่อเห็นไหมมีใครสังเกตว่าแรงดันแบตไม่พุ่งเลยแถมมีการใช้ด้วยนะครับแสดงว่าเครื่องนี้ผมปิดไฟบ้านแล้วปิดไฟบ้านอินเวอร์เตอร์ก็ดันปิดด้วยแปลกมากโอเคนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้มิเตอร์เข็มนะครับเพราะว่าดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับมันร้องติดๆนะก็เดี๋ยวจะรบกวนนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็แรงดันแบตเนี่ยประมาณ38โวลต์นะครับ38ถึง39โวลต์เครื่องนี้เราจะต้องจับจุดเขาดีๆนะครับหนึ่งเลยสิ่งที่เราจะต้องจับจุดคืออะไรนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจับจุดก็คือตอนที่เรายังไม่เปิดเครื่องสำรองไฟแล้วเราต่อไฟบ้านเข้ามาเนี่ยเหตุการณ์เขาจะเป็นยังไงเราก็ต้องจำเอาไว้เครื่องนี้เราต่อไฟบ้านเข้ามาเรายังไม่ได้เปิดเครื่องสำรองไฟ UPS ทำงานทันทีนะครับเปิดแล้วทำงานทันทีแล้วก็ระบบชาร์จก็ทำงานเนี่ยระบบชาร์จกำลังทำงานเข็มก็ตีขึ้นแล้วเห็นไหมตัวนี้คือระบบชาร์จทำงานแล้วนะครับตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ที่40โวลต์นะครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องสำรองไฟเขาเปิดได้เองแต่เมื่อเวลาไฟฟ้าดับเครื่องสำรองไฟก็ดับด้วยนะครับดับแล้วดับไฟบ้านแล้วเนี่ยเครื่องสำรองไฟก็ดับแล้วนะครับดับเลยนะครับเนี่ยเราได้1เหตุการณ์แล้วเราจะสังเกตว่าระบบมีการชาร์จนะครับระบบมีการชาร์จปกติตอนที่เรา
ตอนที่เราทดลองไม่เสียบแบตเตอรี่แล้วเราเสียบไฟบ้านเข้ามาเนี่ยระบบเหมือนพยายามทำงานนะครับอันนั้นไม่เสียนะครับสรุปแล้วคือเขาก็ทำงานได้นั่นแหละแต่เนื่องจากว่าเขาไม่เจอแบตเตอรี่เขาก็ไม่ผลิตไฟออกมาให้เราชาร์จแบตนะครับอันนี้เหตุการณ์ที่1แล้วใช่ไหมระบบชาร์จทำงานได้อีกทีนะเปิดไฟบ้านเข้ามานะแรงดันกระเพื่อมนะครับแต่ตีขึ้น40ได้นะครับระบบชาร์จทำงานได้ปกตินะครับแบบนี้ถือว่าปกติแล้วครับอันที่1นะไฟบ้านดับUPS ดับเองนะครับกับเหตุการณ์ที่2นะครับเหตุการณ์ที่2คือเครื่องนี้เวลาลูกค้านำไปใช้งานเนี่ยนะครับเขาจะมีสเต็ปการทำงานของเขานะเราจะต้องเปิดอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับหรือเราจะต้องเปิด UPS ตัวนี้ก่อนนะครับเปิดด้วยโหมดออฟไลน์ก่อนนะเปิดครับเปิดแล้วตอนนี้ทำไฟออกแล้วทำไฟได้แรงดันแบตลดนะครับก็โอเคถูกต้องนะเราก็เปิดไฟบ้านสเต็ปที่2นะครับเปิดแล้วระบบก็กำลังจะชาร์จขึ้นดูเข็มนะเดี๋ยวเข็มจะตีขึ้นค่อยๆตีขึ้นเขาตีขึ้นจนมาถึง40เนี่ยระบบเนี่ยตีขึ้นแล้วเห็นไหมตีขึ้นมาถึง40แล้วสมมุติว่าเวลาไฟบ้านดับไฟบ้านดับอินเวอร์เตอร์ไม่ดับไฟบ้านมามีการผลิตแรงดันชาร์จขึ้นไหมรีเลย์ตัดต่อมีการชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นถ้าเห็นแรงดันชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นก็แสดงว่าขึ้นนะแรงดันชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นนะโอเคผมรู้แล้วระบบนี้เขาออกแบบยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปอธิบายเป็นบล็อกไดอะแกรมเดี๋ยวเข้าใจนะครับเครื่องนี้ออกแบบมาได้แปลกประหลาดนะครับสแต็กการทำงานนี่ผมไม่เคยเจอมาก่อนการที่จะปิด UPS ตัวนี้ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องปิดไฟบ้านก่อนด้วยนะครับ UPS เขาถึงจะปิดนะครับแปลกนะครับอันนี้เราจะต้องไล่ระบบสแต็กการทำงานก็แปลกแล้วเปิดไฟบ้านเข้ามาไม่เปิด UPS เปิดการทำงานเองได้พอเราได้ UPS นะครับตอนนี้คือผมเปิด UPS นะครับมาดูนะอันนี้อยู่โหมดออฟไลน์นะโหมดออฟไลน์คือไม่มีไฟบ้านนะครับไม่มีไฟบ้านนะแล้วผมปิด UPS ได้ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเขาดับเนี่ยดับแล้วอยู่โหมดออฟไลน์นะครับแบบไม่มีไฟบ้านเข้ามายุ่งนะอยู่โหมดออฟไลน์สามารถเปิดและปิดอินเวอร์เตอร์ได้ตามที่เราต้องการแต่ทันทีที่เมื่อไฟบ้านเนี่ยเข้ามาในระบบหรือมายุ่งในระบบนะครับเขาจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องจับจุดดีๆแล้วก็จะได้แก้ปัญหาถูกทันทีที่เราต่อไฟบ้านเข้ามายุ่งเนี่ยเขาจะไม่สามารถปิดได้ยกเว้นเราปิดไฟบ้านก่อนเราถึงจะปิด UPS เครื่องนี้ได้เราก็มาสรุปกันอีกทีนะครับเครื่องนี้เขามีระบบการทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบนี้ให้ฟังเลยเนื่องจากว่าหม้อแปลงเนี่ยเขาจะมีหม้อแปลงที่ทำการบูตไฟแบตเป็นไฟ DC 400 โวลต์มาเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุแล้วก็ทำการสวิตช์ไฟด้วยเทคนิคเดียวกันกับในอินเวอร์เตอร์เป็นไฟ220ให้เราไปใช้งานเครื่องนี้เวลาที่ไฟบ้านมาเนี่ยเขาจะสวิตช์ไฟบ้าน
เป็นไฟแบตอย่างเดียวเขาจะไม่บายพาสไฟบ้านไปให้ฝั่งเอาพุตไลน์เนี่ยใช้งานนะครับสันนิษฐานเลยนะจริงแน่นอนสันนิษฐานคืออะไรนะครับเครื่องนี้จะมีอาการที่แปลกนะครับอาการแปลกเนี่ยนะครับไม่ใช่อาการเสียมันเป็นยังไงเครื่องนี้เขาใช้ระบบการเอาไฟบ้านนะครับมาคอนเวอร์เตอร์ลงเป็นไฟ40โวลต์ DC โดยประมาณแล้วก็นำไฟ DC เนี่ยนะครับไปชาร์จแบตด้วยนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าถ้ามีไฟบ้านอยู่จะไม่สามารถปิดอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ได้หรือจะไม่สามารถปิด UPS เครื่องนี้ได้เราจะต้องปิดไฟบ้านก่อนนะครับระบบเขาถึงจะปิดการทำงานได้ผมยกตัวอย่างให้ดูอีกทีนะตอนนี้ผมเปิด UPS เปิดแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ต่อไฟบ้านเข้ามานะเมื่อเราเปิด UPS เขาจะนำไฟแบตเตอรี่มาคอนเวอร์เตอร์ขึ้นมาด้วยเทคนิคเดียวกันกับในอินเวอร์เตอร์เลยนะครับก็จะมีการใช้กระแสแบตเตอรี่เห็นไหมครับใช้กระแสแบตเตอรี่นะครับกระแสแบตเตอรี่หรือแรงดันก็ลดลงแต่เมื่อผมเปิดไฟบ้านเข้ามานะครับเปิดนะครับ3 2 1เปิดไฟบ้านเข้ามาแล้วจะได้ยินเสียงรีเลย์ตัวหนึ่งตัดนะครับแล้วเสียง UPS ก็หยุดร้องสังเกตเข็มดีๆนะเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยพูดทีหลังสังเกตเข็มดีๆนะครับเข็มจะค่อยๆเลื่อนตำแหน่งขึ้นเขาจะเลื่อนไปจนถึง40โวลต์คอยดูนะเขาจะค่อยๆเลื่อนในระดับมิลลิโวลต์นะครับเราจะแทบสังเกตไม่ได้เห็นเลยแต่ตอนนี้คือเลื่อนไปจนถึง40แล้วเห็นไหมครับคราวนี้ผมจะปิดนะอันนี้ผมไม่ได้แกล้งนะผมพูดจริงๆผมจะปิดเนี่ยกติกาเขาบอกว่าถ้ากดแช่3 วิ UPS จะปิดลงนะครับผมปิดนะครับ3 2 1ปิดแล้วจะได้ยินเสียงรีเลย์ดังแป๊ก1ครั้งแต่ UPS ไม่ดับนะครับไม่ดับนะยังทำงานอยู่จนเมื่อผมปิดไฟบ้านUPS เขาถึงจะดับการทำงานเห็นไหมครับดับแล้วไม่ได้ยินเสียงพัดลมแล้วเนี่ยคือสแต็กการทำงาน UPS เครื่องนี้เพราะฉะนั้นถามว่าเครื่องนี้ทำงานถูกต้องแล้วหรือยังถูกต้องแล้วครับไม่มีอะไรเสียเลยแต่อาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะอยู่ตรงไหนอาจจะเป็นวงจรเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพจากการได้รับความเสียหายจากออกไซด์เพราะว่าผมได้ยินเสียงเหมือนไฟสปาร์คแป๊บๆนะครับได้ยินจริงๆนะอาจจะมาจากชุดใดชุดหนึ่งเดี๋ยวเราแกะบอร์ดตัวนี้ออกมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะมีเศษดินอยู่บนแผงตั้งนะครับทางฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะมีเศษดินอยู่นะครับเศษดินฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับเอามาสังคายนาแล้วก็ดูลายบัตรกีนะครับตรงไหนร่อนตรงไหนแคร็กนะครับเราจัดการให้เข้าที่เครื่องนี้ทำงานอย่างถูกต้องแล้วเนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับสแต็กการทำงานเนี่ยนะครับเขาจะเป็นการเชิงซ้อนนะครับจึงทำให้ถ้าใครไม่ค่อยคุ้นกับสแต็กพวกนี้หรือใครที่ไม่ค่อยอยู่กับการออกแบบสแต็กการทำงานนะครับหมายความว่าถ้าเราไม่รู้สแต็กนั่นแหละเราจะงงกับอาการมากที่ตรวจซ่อมมาเนี่ยแสดงว่าเครื่องนี้ทำงานถูกต้องทุกประการเลยมีการชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยทุกอย่างทำงานถูกต้องนะครับทุกอย่างทำงานถูกต้องเลยแล้วทำไมแบตมันหมดเร็วอาจจะเปิดจนแบตหมดนั่นแหละผมว่านะอาจจะเปิดจนแบตหมดแล้วก็อาจจะหลงทางคิดว่าระบบมันมีปัญหาแต่จริงๆไม่ใช่ระบบไม่มีปัญหาเลยสรุปแล้วเครื่องนี้พฤติกรรมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับอีกเทคนิคนึงที่เขาทำนะครับในตัวนี้แหละผมรู้เขาก็จะนำไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยนะครับมาเลี้ยงชุดประมวลผลนะครับแล้วก็ใช้ไฟหลวงนะครับผ่านบิดไดโอดเรคติฟายเนี่ยนะครับวิ่งเข้าทะลุคาปามาคาปาเนี่ยก็จะเป็นการผสมไฟระหว่างไฟหลวงที่ผ่านบิดไดโอดมานะครับได้320นะครับหรือ380อะไรก็ได้ถ้ามี PFC ก็อาจจะได้390นะผสมกันนะครับผสมกันเอาไว้แล้วก็ไอ้เจ้าชุดคอนเวอร์เตอร์เนี่ยที่คอนเวอร์เตอร์จากแบตเตอรี่36โวลต์เนี่ย3ก้อนเนี่ยที่ขึ้นมาเป็นไฟ400เนี่ยเขาก็ทำงานด้วยแต่ทำงานในลักษณะการสแตนด์บายแบบ low consumption คือ
ทำงานอยู่นิดหน่อยเพราะว่าเวลาที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าแรงดันปลายทางมันถึง350แล้วไงมันถึง300โวลต์หรือ400โวลต์แล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งคอนเวอร์เตอร์จากไฟแบตขึ้นเป็นไฟ DC 400โวลต์เนี่ยเขาก็จะหยุดทำงานเพราะว่าไฟหลวงยังมีอยู่แต่เมื่อไฟหลวงดับเนี่ยไฟคาปาใหญ่เริ่มลดลงพอเริ่มลดลงเนี่ยไอ้เจ้าคอนเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะทำงานต่ออย่างต่อเนื่องแบบสมูทเลยนะครับโดยไม่มีการขัดจังหวะการทำงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีการผสมไฟนะครับผสมไฟทั้งไฟหลวงผสมไฟทั้งไฟคอนเวอร์เตอร์เครื่องนี้คือสุดยอดอยากได้สักเครื่องนะไปเจอที่ไหนมาเนี่ยอยากได้สักเครื่องเอาไปไว้ที่ต่างจังหวัดจังเลยนะครับขายต่อไหมนะครับกำลังอยากได้พอดีเลยกำลังต้องการเลยนะครับแม่น่าจะขายต่อเพราะฉะนั้นเครื่องนี้แล้วไม่มีอะไรเสียเลยครับสามารถทำงานได้หมดนะครับเราก็อาจจะไปเช็คเรื่องของความเสื่อมสภาพของจุดเชื่อมต่อนะครับเรื่องสายไฟสายอะไรแบบเนี้ยกระแสเดินผ่านดีไหมนะครับขึ้นออกไซด์ไหมลายบัตรกีแครกไหมนะครับจะต้องตรวจสอบนะครับระบบการทำงานเนี่ยถูกต้องแม่นยำ100%เลยนะครับตอนนี้นะสังเกตว่าแบตเตอรี่เนี่ย38โวลต์อยู่ผมเปิดไฟบ้านเข้ามาจะทำไฟทันทีเลยนะครับทำไฟออกทางเอาท์พุตทันทีนะครับสังเกตว่าโวลต์แบตเนี่ยกระเพื่อมลงขึ้นนิดหน่อยจังหวะที่เขากระเพื่อมลงเนี่ยแสดงว่ามีการคอนเวอร์เตอร์ขึ้นไปจากไฟแบตเตอรี่ขึ้นไปบ้างนะครับเพื่อสแตนบายรอส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากไฟหลวงผ่านบิตไดโอดมานะครับมีการผสมไฟอาจจะมีบูสต์คอนเวอร์เตอร์นิดหน่อยบูสต์มาเก็บที่คาปาสังเกตคาปาที่เขาใช้คือเขาใช้450นั่นหมายความว่าเวลาที่แรงดัน DC มันถึงเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะได้390หรือ400ได้เลยนะระบบก็ชาร์จแบตเรียบร้อยนะครับระบบชาร์จปกติเลยเครื่องนี้อาจจะใช้งานด้วยความเข้าใจนะครับสแต็กการทำงานเราอาจจะไม่เข้าใจก็คิดว่ามันมีปัญหาแต่จริงๆระบบทำงานถูกต้องแล้วเมื่อตะกี้สังเกตไหมว่าผมเปิดไฟบ้านเข้ามา UPS ทำงานทันทีเมื่อผมปิดไฟบ้านสังเกตพัดลม UPS ดับนี่แหละเราเรียกว่าสแต็กซ้อนสแต็กนะฮะเหตุการณ์นี้คืออะไรเหตุการณ์นี้ก็คือเมื่อเราเปิดไฟบ้านเข้ามาเนี่ยอินเวอร์เตอร์เปิดการทำงานหรือ UPS เปิดการทำงานเลยแล้วเวลาปิดไฟบ้านเขาก็ปิดด้วยนะครับเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้สั่งเปิด UPS เครื่องนี้ทางฝั่งหน้าปัดเขาเนี่ยเราไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นเครื่องนี้เวลาจะเปิดใช้งาน UPS จะต้องเปิดจากหน้าปัดเขาก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดไฟบ้านเข้ามาเสริมนะครับระบบถึงจะทำงานได้ปกติไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นเหมือนระบบที่ใช้ได้นะครับแต่เมื่อไฟหลวงดับก็จะดับเลยนะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง2แบบนะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง2แบบประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นโอ้ยเครื่องนี้สุดยอดมากนะครับสุดยอดจริงๆนะครับสามารถนำไปใช้แทนอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับใช้งานกับระบบโซลาร์เซลล์36โวลต์ได้สบายเลยนะครับสามารถที่จะนำไปขยายภาคกำลังได้อีกนะประมาณนั้นนะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะได้หลายวัตต์นะเครื่องนี้น่าจะได้ถึง1,000 วัตต์หรือ 2,000 วัตต์เลยทีเดียวนะเครื่องนี้กำลังสูงมากนะครับกำลังสูงเนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับเราได้ทำการตรวจสอบหรือตรวจสอบระบบการทำงานของเขาแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าเขาสามารถทำงานได้ปกติเลยนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเอามาซ่อมนะครับก็แจ้งอาการว่ามันไม่ชาร์จแบตไม่ใช่ไม่ได้ใช้แต่แบตหมดนะครับเราจะตรวจสอบอย่างไรผมก็ตรวจสอบระบบชาร์จก่อนนะครับปรากฏว่าระบบชาร์จก็ทำงานได้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดถึงบล็อกไดอะแกรมว่าเครื่องนี้เขามีสเต็ปการทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของตัว UPS เครื่องนี้ก่อนนะครับผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นเครื่องสำรองไฟเลยนะครับจริงๆเครื่องนี้มันคือไฮบริดอินเวอร์เตอร์เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์หลายวัตต์เลยนะครับผมดูจากขนาดคอยเนี่ยผมตีไปน่าจะประมาณ 3,000 วัตต์นะครับเพราะว่าเขาใช้ระบบแบตเตอรี่36โวลต์เครื่องนี้ใช้แบต36โวลต์เนี่ยนะครับไปใช้แบตสเปคดีๆพวกลิเธียมก็ได้นะครับลิเธียมหรือแบตเจลนะครับหรือแบตพวก NMC ก็ได้นะครับที่เป็นระบบ36โวลต์ที่มีระบบโหลดบาลานซ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเครื่องนี้เทคโนโลยีไส้ในเขาเนี่ยผมดูแล้วไม่ใช่ UPS ธรรมดาเขาจะเลือกได้2ฟังก์ชันด้วยกันนะครับเราเรียกว่าฟังก์ชัน bypass
ฟังก์ชันบายพาสก็คือเขาจะนำไฟบ้านเนี่ยมาใช้เลยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งจะชาร์จแบตแต่เมื่อไฟบ้านดับนะครับตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะดับไปเองอัตโนมัตินะเราเรียกว่าระบบที่1ของเครื่องนี้ที่สามารถเลือกได้ระบบที่2นะครับระบบไฮบริดคืออะไรฟังให้ดีนะไฮบริดของตัวเนี้ยเขาจะนำไฟบ้านเนี่ยมาเข้าบิดไดโอดเป็นไฟ320แล้วก็บูสต์คอนเวอร์เตอร์ขึ้นนิดหน่อยนะครับเป็นไฟ390แล้วก็นำไฟตรงนั้นนะครับไปบัคคอนเวอร์เตอร์ลงเป็น220 AC ให้ใช้งานส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งเอามาชาร์จแบตอีกส่วนหนึ่งนะเอามาชาร์จแบตนะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ทำการคอนเวอร์เตอร์ขึ้นไปนะครับเป็นไฟDC เพื่อรอสแตนบายนะครับรอสแตนบายก็คือรอไฟดับแล้วมันก็จะทำต่อไปเพราะว่าระบบคอนเวอร์เตอร์ที่บูตไฟเนี่ยทำงานด้วยระบบ low consumption เมื่อปลายทางแรงดันมันถึงมันก็ไม่ได้ทำงานจากแบตเตอรี่นะครับมันก็เอาไฟหลวงทำบิดไดโอดตลอดนะครับเป็นการผสมไฟก็เป็นลูกผสมครับจะเรียกว่า UPS ก็ได้จะเรียกว่า Backup Inverter ก็ได้จะเรียกว่า Hybrid Backup ก็ได้นะฮะเรียกอะไรก็ได้ไม่ผิดนะครับแต่ให้รู้หลักการทำงานของเขานะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวไปอธิบายเป็นบล็อกไดอะแกรมนะครับคลิปนี้ก็ตรวจซ่อมพื้นฐานนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปขอเวลาแกะทำความสะอาดนิดนึงนะครับเดี๋ยวแตกเป็นอีกคลิปนึงเลยนะครับมาเรียนรู้ระบบการทำงานของเขากันแล้วจะได้นำความเข้าใจตรงนี้นะครับไปตรวจซ่อมได้ทุกระบบโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ